แล้วเป็นเหมือนกันไหมพอไปต่างจังหวัดจะรู้สึกว่าแปลกที่จะไม่ค่อยชอบถ่ายเท่าไหร่เหมาะกับสูตรนี้เลยจ้าทามารินช็อตดิ้งสูตร2สูตรแอคทีฟสูตรนี้เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะน้อยถึงปานกลางกระกาศไม่ขับถ่ายประมาณสัก 2-3 วันเพราะมะขามนะคะคือยาระบายอ่อนๆตามธรรมชาตินะจ๊ะแอปเปิลไซเดอร์ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายแล้วก็ระบบย่อยอาหารนะคะโพสไบโอติกเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่โปรไบโอติกทานพรีไบโอติกแล้วก็ย่อยออกมาเป็นโพสไบโอติกนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาคือสารอาหารสำคัญนะคะที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีให้เวลาน้องออกฤทธิ์นิดนึงประมาณ 6-12 ชั่วโมงอร่อยชอบสูตรนี้อ่ะ